ความเครซี่เชี่ยวกุดยังไม่จบเพียงเท่านี้วันนี้ขอเสนอฟังโกบ๊อบฮิกคัพวิดทูสเลสเบอร์123นั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าฟังโกบ๊อบทำถึงทำจึ้งมากเพราะน้องตัวใหญ่มากนะคะสูงถึงประมาณ15เซนกันเลยทีเดียวแล้วอีกอย่างก็เป็นซีนที่แบบทุกคนตราตรึงอยู่แล้วเนาะแบบฮิกคัพขี่เขี้ยวกุดเนาะซึ่งใต้เท้าเนี่ยก็มีปรัมตาฟังโกบ๊อบเป็นการันตีให้ด้วยแล้วก็มีฉากให้ด้วยนะคะคือแบบเก๋มากแอบอยากบอกว่ารุ่นนี้เราว่าฟังโกบ๊อบทำสีมาดีมากแล้วก็ดีเทลจึ้งจริงๆพวกลายเกล็ดต่างๆนะคะแบบค่อนข้างเป๊ะกันเลยทีเดียวถ้าใครสนใจนะคะก็เสิร์ชได้เลยที่ฟังโกบ๊อบไรท์ฮิกคัพวิดทูสเลตได้เลยจ้าคลิปนี้ไปแล้วฝากกดติดตามเขาด้วยนะ